ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Check Out รายการของเรานะครับจะเป็นรายการที่จะมารีวิวของสะสมนะฮะงานอาร์ตงานปั้นต่างๆที่เรามองว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็จะเอาข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมาแชร์ให้กับนักสะสมจากนักสะสมเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าพวกเราไม่ได้ขายนะครับก็เราสะสมตามอย่างที่เห็นนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากวายร้ายที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบนั่นก็คือตัวอะไรครับผมตานอสครับเทนอสเรียกได้หลายอย่างนะครับก็มาจากค่าย Queen Studio นะครัใช่ครับพี่มันม่วงของเรานี่เองนะครับแล้วสำหรับ Queen Studio นี่เป็นไงฮะก็ Queen Studio เป็นค่ายที่ได้รับลิขสิทธิ์นะครับแรกสุดเลยเขาก็ทำพวกงานบัสคืองานครึ่งตัวบัสจริงแปลว่าส่วนอกหน้าอกนะครับก็เลยจะตัดประมาณครึ่งตัวเป็นตัว V แล้วเขาทำงานอะไรมาแล้วบ้างก็สิ่งที่เขาทำมาแล้วใน Marvel ก็มีอยู่หลายตัวมากนะครับทำได้เริ่มจากลาย Marvel ก็มีพวกโลกินะครับมีโลกิมีวูล์ฟเวอรีนตัวแรกนะครับแล้วก็สไปเดอร์แมนแบล็คแพนเตอร์แล้วก็ที่จะตามมาหลังจากนี้ก็จะเป็นพวกมาร์ค50ไอรอนแมนใช่ไอรอนแมนแล้วเรามีแพลนจะซื้อเนี่ยครับพรีออเดอร์ไปแล้วครับกำลังมาครับก็เป็น damage ยังไงเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะได้ดูกันต่อไปนะครับมาถึงในส่วนนี้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เกี่ยวกับราคาตัวนี้แหละเพราะว่าค่อนข้างเป็นที่ฮือฮานะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นราคาค่อนข้างสูงแล้วเพราะว่าเขาทำมาจากซิลิโคนใช่ครับราคาตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับก็ที่เปิดพรีออเดอร์อยู่ตามเว็บของ Queen เองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,100 USD แล้วก็ตัวแทนในไทยที่เอามาเปิดกันเนี่ยอยู่ประมาณ 68,000 นะครับ 68,000 บาทนะฮะราคาไม่ธรรมดานะไตสนนราคาแน่นอนว่าตัวเนี้ยจะค่อนข้างลิมิเต็ดนิดนึงเขาผลิตกันทั้งหมดเนี่ยแค่666ตัวทั่วโลก666ตัวนะมาถึงตัวกล่องกันก่อนนะครับตัวนี้ก็จะมีกล่องทั้งหมด2กล่องนะครับก็กล่องนึงเนี่ยจะบรรจุตัวของธานอสเองนะครับใช่ก็คือส่วนหน้าส่วนอกเขาส่วนอีกกล่องนึงก็จะเป็นในส่วนของฐานนะฮะที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Space Throne นะฮะในหนังนั่นเองก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูถึงตอนนี้นะฮะน่าจะอยากรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยข้อมูลเชิงลึกมันเป็นยังไงครับผมเพราะว่าการที่เราจะซื้อโมเดลสักตัวราคาเกือบแสนเนี่ยน่าจะต้องอยากรู้รายละเอียดเยอะหน่อยว่าตัวนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างใครที่ดูถึงตอนนี้นะฮะอยากจะให้กดติดตามแล้วก็ดูต่อนะฮะเพราะว่าชิ้นงานตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปอันบ็อกซ์ให้ดูแล้วก็รวมถึงรีวิวต่างๆนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันหลังจากที่เราประกอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเป็นการอันบ็อกซิ่งรวมกับการประกอบไปด้วยจริงๆการประกอบพูดตามหลักก็ค่อนข้างยากค่อนข้างยากเซอร์ไพรส์เหมือนกันในส่วนบัสของชิ้นงานอื่นๆที่เรามี Spider-Man แบล็คแพนเตอร์เนี่ยชิ้นง่ายมากเยอะนะครับก็เริ่มจากการประกอบส่วนซี่โครงตรงฐานครับมันเป็นยังไงครับผมซี่โครงตรงฐานจริงๆที่เขาให้มาเนี่ยก็คือมันจะเป็นแม่เหล็กใช่นะครับเป็นแม่เหล็กแล้วก็มีตัวเลขบอกทั้งในรูแล้วก็ตรงเดือยใช่ซึ่งเราก็ลองประกอบไปแล้วก็ผลปรากฏก็แม่เหล็กก็ดูดไม่ค่อยแน่นใช่แล้วก็หลวมๆนิดนึงอันนี้ก็ค่อนข้างช็อกนะฮะนึกว่ามันน่าจะประกอบง่ายแล้วใช่เพราะก็อย่างไอ้ตรงหัวเนี่ยแม่เหล็กมันแน่นเลยเนาะคือดูดแล้วปึ๊กเลยก็เลยนึกว่ามันจะเหมือนกันตรงซี่โครงปรากฏว่ามันไม่เหมือนกันนะครับก็หลังจากประกอบไอ้ตรงไอ้ซี่โครงเสร็จแล้วเราก็จะเอายกไอ้ตัวธานอสบัสตันโตเนี่ยมาวางเลยนะครับแล้วก็จบด้วยเอาตัวนี้ตัวข้างบนนะครับสุดท้ายก็จบที่โลโก้ Avengers นะครับงั้นเราพูดในส่วนของข้างล่างก่อนไหมใช่ว่าเป็นยังไงบ้างที่เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่าถึงมันจะเป็นแม่เหล็กแต่มันต่อยากเพราะมันหลวมอ่ะมันเหมือนเดือยมันทำมากับตัวรูมันไม่ค่อยไปด้วยกันแล้วแม่เหล็กมันเบาไงใช่เราก็เลยต้องค่อยๆแบบขยับดึกนิดนึงใช่แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันมีหลายส่วนมากๆทั้งหมด19ชิ้นอย่างที่เราบอกไปใช่ครับวันนี้เรามีทริคอะไรให้คนดูไหมว่าก็การประกอบก่อนเลยนะครับตอนที่1ห้ามเอาตัวธานอสลงไปก่อนนะครับไม่งั้นมันจะประกอบซี่โครงไม่ได้นะครับใช่2ก็คือว่า
ซี่โครงด้านหน้าเนี่ยเราแนะนำให้ต่อจากล่างขึ้นไปข้างบนล่างนะฮะขึ้นมาข้างบนก็อย่างที่เราทำให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้เลยใช่ครับก็กลับไปย้อนดูได้นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะสลับกันก็คือเป็นบนลงล่างถูกต้องนะครับเพราะว่ามันมีเหตุผลก็คือไอตัวชิ้นส่วนที่เป็นกระดูกเนี่ยบางอันมันขัดกันมันทับซ้อนกันเลยต้องต่ออย่างที่เราว่าใช่ครับก็อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยเพราะว่าเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเราต่อไปยัดไปมาหล่นบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันก็ไม่แน่นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วบางทีก็หล่นไปทีนึงใช่สะดุ้งหยงนะฮะแต่ดีที่ชิ้นส่วนมันใหญ่หน่อยก็อาจจะแตกยากนิดนึงนอกนั้นก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ unboxing นะครับก็ unboxing แล้วก็ assembly เราก็เห็นว่าน่าจะประมาณนี้ตัวนี้ก็ออกมาสมบูรณ์แบบในตัวของมันหลังจากที่เราไป unbox กันมาแล้วนะใช่ครับเป็นไงบ้างฮะเจ้าตัวนี้1:1โอ้โหก็เต็มตาเต็มมือดีครับเต็มมือเลยนี่ไปจับที่ไหนมาครับเนี่ยหลายส่วนเลยก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันบ้างในใช่ครับจะมี COA นะครับเหมือนเดิมนะครับของเราได้ตัวที่417จาก666นะครับก็ไอตัวนี้ก็ทางควีนเขาจะให้มาตลอดนะครับมีลายเซ็น CEO Art Director อะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว Maintenance Instruction นะในส่วนนี้จะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนถ้าอ่านรู้เรื่องก็เดี๋ยวเราไปอ่านดูเราคงไม่อ่านให้ฟังนะก็ต่อไปทางควีนเนี่ยก็มีแถมแปลงมานะครับแปลงเนี่ยก็จะมีสลักโลโก้ว่า Queen Studio นะครับเข้าใจว่าใช้เลเซอร์ยิงนะครับลึกไปเขาใช้ทำอะไรครับแปลงก็แปลงเนี่ยก็ใช้ทำความสะอาดผิวซิลิโคนนะครับถ้าเราเจอน้ำมันที่ออกมาจากซิลิโคนหรือเจอฝุ่นอะไรเงี้ยก็ใช้แปลงเนี่ยปัดออกได้นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะเป็นถุงมือนะครับ1คู่ใช้สำหรับการยกประกอบเจ้าตัวทานอสใช่เนื่องจากว่าอย่างที่หลายๆคนรู้นะฮะเจ้าตัวเนี้ยมันทำมาจากซิลิโคนในส่วนของหน้าทั้งหน้านะฮะทำให้มันสามารถได้รับความเสียหายได้ง่ายใช่ก็เลยต้องมีถุงมือมาให้ก็คือเขากลัวของมีคมกลัวเล็บกลัวเล็บเราเนี่ยนะแต่ว่าถุงมือก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะลื่นจริงมันลื่นอ่ะตอนจับก็หลายๆคนนะครับที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยน่าจะอยากรู้ขนาดกันว่าสัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ตัวนี้นะครับความลึกเนี่ยอยู่ที่50แล้วก็ยาว70แล้วก็สูง80ถูกต้องครับก็ถ้าคำแนะนำสำหรับการเอาเข้าตู้หรือกันจริงเข้าตู้เนี่ยก็ควรจะมีสเปซข้างบนเนี่ยเหลือประมาณสัก10-20ก็ตีว่าความสูงตู้ประมาณสัก100 เซนนะครับความลึกก็สักประมาณ7-80กำลังสวยเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะอะน้ำหนักมันน่าจะ 4-50 โลได้มั้งคือหนักมากอะไม่แน่ใจเพราะยกคนเดียวไม่น่าไหวส่วนนี้ Queen Studio ก็ไม่ได้บอกมานะหรือเราหาไม่เจอก็มีแต่พยายามแล้วนะก็ไอตัวน้ำหนักเนี่ยก็เลยทำให้เวลาเรายกเข้าไปต้องใช้คนช่วยนะครับแล้วพอเข้าไปถ้าพื้นที่ของเราไม่เยอะในตู้เนี่ยมันก็ทำให้ใส่ค่อนข้างลำบากแล้วของเราเป็นไงครับเข้าตู้ได้ไหมไม่ได้ตู้สูงแค่77 เซนครับหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์มาพูดกันถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างแล้วกันครับก็ข้อดีจริงๆก็คือภาพรวมเลยด้วยกันเนาะก็ข้อดีก็คือสวยแหละเหมือนจริงสวยมากสเกล1:1นะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากหน้าก่อนไหมจริงหน้าเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยตัวนี้ก็หน้าทำมาจากซิลิโคนนะครับก็จะมีความนิ่มนะครับไม่ว่าจมูกปากหรือส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะนิ่มเหมือนผิวคนจริงๆใช่แล้วโดยเฉพาะนี่เป็นคนแก่นะฮะใช่ก็ไอตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะมีอยู่ในส่วนที่เป็นหน้านะครับมาจนถึงคางยาวจนมาถึงตรงส่วนด้านหลังที่สวมหมวกซึ่งส่วนนี้เซอร์ไพรส์มากๆเพราะอะไรใช่ก็คือจริงๆมันไม่ต้องทำละเอียดขนาดนี้ก็ได้เพราะว่ามันเหมือนสวมหมวกอยู่แล้วแต่เขาอยากให้มันมีความว่าเป็นคนละชิ้นกันนะก็คือเหมือนสวมหมวกจริงๆก็เลยจะเห็นช่องที่มันมีตัวซิลิโคนอยู่ข้างในที่เป็นสีม่วงนะครับก็เป็นผิวของทานอสแมททีเรียลต่างๆของส่วนใบหน้าเนี่ยก็มาส่วนของตานะครับตาเนี่ยทำมาจากตาแก้วนะครับแก้วนะใช่เป็นยังไงนะมันเป็นตาแก้วมันจะมีความวาวแบบเหมือนมีน้ำอ่ะมันก็ทำให้ตามันดูเหมือนมีแววตานะครับไอ้ส่วนดวงตาดำซึ่งตรงนี้เป็นตาสีฟ้านะครับของทานอสแต่ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือมีเส้นเลือดอยู่ในตาด้วยนะครับก็ยิ่งทำให้มันเหมือนเข้าไปอยากเหมือนมากๆคือตามันไม่ลอยอ่ะมันเหมือนจ้องเราอยู่จริงๆอ่ะในปากก็จะมีลิ้นอยู่ข้างในซ่อนอยู่นะฮะอันนี้ก็งงเหมือนกันนะว่าให้มาทำไมใช่ก็ถือว่าละเอียดนะส่วนฟันเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นอะคริลิกหรือมันเป็นเรซินหรือมันเป็นอะไรนะฮะจริงๆก็เป็นเรซินที่เพ้นเอาเขาจะใส่พวกความสกปรกนิดหน่อยให้มันดูเหมือนฟันคนจริงนะครับก็ใส่มาค่อนข้างเนี้ยบเลยอันนี้ก็จบในส่วนหน้าแล้วส่วนตรงอื่นๆมีไงบ้างฮะก็จะมีส่วนเกราะนะครับที่ทำได้ค่อนข้างเหมือนจริงเลยทีเดียวในส่วนเกราะเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแมททีเรียลที่หมด3อย่างด้วยกันนะฮะก็จะเป็นเหล็กในส่วนของสีทองเนี่ยที่เห็นนะฮะยางในส่วนข้างหลังนะครับแล้วก็จะเป็นหนังในส่วนข้างหน้าซึ่งทั้งหมด3ส่วนเนี่ยแน่นอนว่า texture ของมันแตกต่างกันหมดเลยด้วยตานะฮะโอเคในส่วนของหนังนะฮะอยากจะยิ่งแตกต่างเลยเพราะว่า texture เนี่ยมีตะปุ่มตะบั่นด้วยนะครับมากไปกว่านั้นนะครับ Queen Studio เนี่ยให้เจ้าตัวเกาะมาเนี่ยพร้อมกับ
Battle Damage ที่เนียนมากๆใช่ครับบางค่ายเนี่ยมันก็จะใช้การเพ้นเอาเลยเหรอฮะเพ้นเอาครับก็เพ้นเป็น Battle Damage แต่ค่ายนี้ก็คือทำลึกจริงสมจริงเหมือนไปสู้รบมาจริงๆที่เพ้นเอาเนี่ยคือเป็นเรียบๆเลยฮะแล้วก็ขีดเอาเพ้นเอาเลยวาดเอาให้เหมือนเป็น Battle Damage นะฮะในส่วนนี้ก็เหมือนจริงมากๆแล้วก็เป็นรอยลึกจริงๆใช่ก็สวยเลยยิ่งมีสีก็ยิ่งสวยเลยใช่แล้วในส่วนที่3นะฮะส่วนที่3ก็ที่พูดไม่ได้เลยก็คือฐานนะครับตัวฐานเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสเปซโทนนะครับก็ไอตัวสเปซโทนมันจริงๆมันไม่ได้อยู่ในมูวี่มันจะอยู่ในคอมิกก็คือเป็นการ์ตูนก็ส่วนมากก็จะเป็นฐานแนวนี้จริงๆมันจะมีตัวของไซโชออนโทนตัวหนึ่งที่ฐานในคล้ายกันนะครับเป็นนั้นเป็นคอมิกนะครับก็ทำมาเพื่อให้มันดูมีมิติของฐานมากขึ้นนะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยใช่ถ้าเราพูดกันตามตรงนะฮะยกทานอสออกไปแล้วจะโชว์ว่างานข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนโปรดักชิ้นหนึ่งที่เป็นฐานทานอสฉายออกมาก็อาจจะมีคนซื้อนะเพราะรายละเอียดเนี่ยจัดแน่นจัดเต็มจริงถูกต้องครับพวกสายไฟทุกอย่างก็ทำออกมาได้สวยมากครับเหมือนแล้วก็ลงสีได้ดีภาพรวมข้อดีก็รวมๆกันเป็นคำเดียวนะฮะว่าสวยครับสวยสมราคานะครับแต่ตัวนี้ก็มีข้อเสียไหมฮะมีแน่นอนครับโอเคข้อเสียมันเป็นไงฮะก็คือข้อแรกเลยเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าไอ้หน้าของมันเนี่ยเหมือนจริงมากๆทำมาจากซิลิโคนเพราะฉะนั้น1คือแพงก่อน2คือการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างยากอย่างที่หลายๆคนรู้นะซิลิโคนเนี่ยอยู่ในอากาศร้อนไปเนี่ยหน้านี่เมือกนะฮะอยู่อากาศเย็นไปหน้าก็แตกเมืองไทยเราเนี่ยน่าจะเจอปัญหาแรกมากกว่าคือร้อนเมือกเขาก็เลยต้องให้แปรงมาให้อะไรมาวิธีการดูแลรักษาไปที่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนี่คือข้อเสียข้อแรกนะข้อต่อไปฮะข้อต่อไปการประกอบในตัวซี่โครงเนาะก็ประกอบได้ค่อนข้างยากเลยอะหล่นแล้วหล่นอีกเอาผมหล่นแค่ที2 ทีแต่ก็คาดหวังให้มันแน่นกว่านี้จริงๆไม่ต้องใส่ก็ยังได้โดยเฉพาะข้างหลังใช่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ถ่ายโชว์ข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วยิ่งหลายๆคนที่เอาใส่ตู้อยู่แล้วเนี่ยโหรับรองมองไม่เห็นข้างหลังมองไม่เห็นแน่นอนครับส่วนต่อไปแน่นอนครับเป็นส่วนสุดท้ายก็คือส่วนรองฐานเนี่ยเขาจะให้ไฟมาทั้งหมด4 ดวงใช่ไหมครับตรงนี้คิดว่าเป็นไงฮะถ้าเราไม่เปิดไฟเนี่ยมันก็แปลกมากเลยมันดูงานมันโดดคือมันเพ้นไฟมาเป็นสีฟ้าๆนะครับมันไม่เหมือนจริงฮะรู้สึกว่ามันโดดขึ้นมาแต่โอเคล่ะถ้าปิดไฟหมดแล้วก็เปิดไฟอ่ะมันก็จะสวยเลยไม่ได้เปิดไฟเนี่ยมันจะดูเหมือนงานแบบถูกอ่ะถ้าสมมติเราไม่ได้เห็นตัวทางเนาะมันดูหมายถึงตัวหลอดไฟเนาะหรือเขาตั้งใจจะทำให้เราเป็นพอเปิดไฟโชว์ตัวยานข้างล่างก็มีสิทธิ์เพราะว่าไอ้ตัวไฟตัวเนี้ยจะไม่ได้ถูกส่องขึ้นมาเห็นตัวทานอนนะใช่จะเห็นแค่ตัวยานข้างล่างเท่านั้นก็มีสิทธิ์ที่เป็นไปได้อาจจะแบบต้องการให้ปิดไฟแล้วเด่นข้างล่างเลยพอเปิดไฟเด่นก็อาจจะโชว์ในพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยตอนปิดไฟไปแล้วดูเท่ๆประมาณนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นข้อเสียเลยกันแต่ว่าก็แล้วแต่คนอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณอันนี้เป็นของแค่พวกเรานะครับผมก็ถ้าว่าอะไรว่าดีนะก็น่าจะประมาณนี้ครับกับการรีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวทานอสตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวพาร์ทต่อไปเราจะเป็นพาร์ทให้คะแนนกันนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยคอยเช็คอัพเราให้คะแนนเท่าไหร่โอเคเราไปดูกันครับครับในส่วนสุดท้ายก็มาถึงการให้คะแนนของ Toy Check Up นะครับตามฉบับพวกเราเราจะให้คะแนนแบ่งกันเป็นทั้งหมด3 ส่วนนะครับก็จะมี Sculpture นะครับงานปั้นมี Painting คืองานลงสีส่วนที่3ก็จะเป็น Packing Assembling นะครับครับผมเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละส่วนเลยในส่วนแรกที่ Sculpture นะครับก็ทางเราก็ลงความเห็นกันด้วยคะแนน10 เต็ม 10 10 เต็ม 10ครับเนื่องจากอะไรครับผมก็ความสวยเลยครับตัวเนี้ยพูดตามตรงว่าถ้าเราไม่ได้ลงสีเนี่ยเราก็พอจะเห็นเขาโครงของจอร์จโบลินนะครับคือคนแสดงแล้วก็ชุดเกาะชุดอะไรเนี่ยจะทำออกมานี้เหมือนคือยังไม่ต้องลงสีก็สวยแล้วล่ะลายที่ติดนะฮะใช่ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการเพนติ้งนะฮะอย่างที่เราบอกไปว่าอันเนี้ยเราก็ลงความเห็นไว้ว่าเราให้เท่าไหร่ครับ10 เต็มเหมือนกันนะฮะเหตุผลนะฮะก็คืออย่างที่บอกไปในการไล่สีของเขาลงสีเนี่ยแม้กระทั่งสีทองก็มีการลงเฉดใช่โอ้โหมันลงหลายเฉดจริงฮะมีทั้งรอยเหมือนสนิมมีรอยเหมือนเลือดแล้วก็ทองแดงยิ่งประกอบกับไอตัวงานปั้นเมื่อกี้ที่เป็นสครับใช่ยิ่งมันขับเลยออกไปนะฮะใช่รับรองว่าคนที่เห็นงานจริงๆเนี่ยจะต้องสวยกว่าที่เห็นในจอแน่นอนไปหาซื้อนะฮะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ packing กับ assembling ใช่ครับไม่มีงานไหนที่ perfect นะฮะใช่ส่วนนี้เราให้เท่าไหร่ครับ
ก็ให้สัก 7 ครับคืออย่างที่บอกมันประกอบยากนะใช้เวลานานตอนแรกนึกว่าใช้แป๊บเดียวเชื่อไหมฮะเราใช้เวลาทั้งหมดประมาณชั่วโมงกว่าเพราะว่าโอเคเราใส่เสร็จเราอยากถอดเราอยากทำให้มันดูเนียนๆนะฮะตอนกว่าจะกดกว่าจะอะไรเงี้ยครับใช้เวลานานกว่าที่คิดและทั้งหมดของเจ้าตัว Thanos จาก Queen Studio รวมไปทั้งหมด9 คะแนนงั้นเรามาพูดถึงในส่วนสุดท้ายอีกนิดเดียวนะครับว่าเจ้างานเนี่ยเหมาะกับใครบ้างถ้าเฮียแนะนำให้ใครที่เป็นควรเป็นคนซื้อก็1เลยต้องมีตังค์ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นงานที่ค่อนข้างมีมูลค่าสูงนะครับ2ก็อาจจะมีที่แล้วก็ถ้าสมมติมีที่จริงๆก็อยากให้โชว์รอบทิศ360 องศารอบตัวเลยเพราะว่าอย่างที่บอกนะในส่วนของข้างหน้าเนี่ยเขาโชว์มาสเตอร์พีซส่วนของหน้าตาธานอสเต็มที่แล้วในส่วนข้างหลังก็ยังเป็นยานที่โชว์ได้เต็มที่อีกถูกครับถ้าเราเอาใส่ตู้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะก็โดยภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้ครับก็สำหรับใครที่อยากซื้อเจ้าตัวเนี้ยเราก็คาดหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมหลายๆคนถูกต้องครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับจริงๆก็ติดต่อพวกเราได้ทั้ง2ช่องทางติดตามเราได้2ช่องทาง Facebook และ YouTube นะเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับก็ถ่ายเองตัดเองแล้วก็ทำทุกอย่างเองนะครับก็อาจจะมือใหม่นิดนึงซื้อเองครับซื้อเองด้วยนะครับครับก็ตัวน่าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันพยายามจะลงให้ได้ทุกสัปดาห์นะครับแต่ถ้าใครอยากให้เฮียเขาเปิดกลุ่มเนี่ยว่าธานอสมีตัวอะไรเก็บสะสมไว้บ้างเนี่ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ให้ดูเป็นเอพิโซดพิเศษครับผมเจอกันครับ